ถัดมานะครับเราก็มาพูดถึง determinant ของmatrix ขนาด n คูณ n กันนะครับเราก็ทำการขยายสูตรครับคือเมื่อกี้เราพูดถึง determinant ของ matrix ขนาด3คูณ3นะครับพอเราพูดถึงเป็นขนาด n คูณ n นะครับก็ n ตอนนี้นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ2นะฮะเราก็เพิ่มจำนวนพจน์ไปเรื่อยๆนะครับก็ของเดิมเนี่ยนะครับเราจะเป็น a11 det a11 นะครับแล้วก็ a12 det a12 แล้วก็ทำแบบนี้ครับบวกไปเรื่อยครับ a1n det a1n แบบนี้นะครับแต่ว่าเครื่องหมายเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นบวกลบบวกลบบวกลบบวกสลับลบไปเรื่อยๆนะครับจริงๆมันก็คือเป็นลบ1ยกกำลัง1บวกj นั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถยุบรวมเขียนให้อยู่ในรูปของ summation ออกมาได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเมื่อกี้เราบอกว่า det a นะครับจะสามารถคำนวณได้จาก summation j ตั้งแต่1จนถึง n นะครับของ a1 j นะครับแล้วก็ลบ1ยกกำลัง1บวก j คูณอยู่กับ det ของ a 1 j แบบนี้นะครับทีนี้เขาก็ทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับกรุ๊ปตัวนี้เข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็แทนที่จะเป็นเลข1ก็ให้เปลี่ยนเป็น i ใดๆนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้า cij เนี่ยนะครับก็คือนิยามเป็นลบ1ยกกำลัง i บวก j นะครับคูณอยู่กับ det ของ aij ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น cofactor นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขานิยามไอ้เจ้าตัว cij ตัวนี้ออกมานะครับสูตรของ det a เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในรูปที่สั้นลงนะครับก็เป็น summation ของ a1j คูณอยู่กับ c1j นะครับก็รวมไปตั้งแต่ j เท่ากับ1ถึง j เท่ากับ n นะครับเนาะทีนี้เราก็มาดูเครื่องหมายหน่อยนะครับเราจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้า cofactor เนี่ยนะครับมันจะมีลบ1ยกกำลัง i บวก j เนาะเครื่องหมายตรงนี้นะครับมันเอาไปคูณอยู่กับ determinant ของmatrix ย่อยนะครับผมเรียกว่าเป็น sub matrix นะครับเครื่องหมายเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบวกสลับลบบวกสลับลบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างตำแหน่งตรงนี้อันนี้คือแถว1หลัก1นะครับเพราะฉะนั้น ij เป็น1นะครับดังนั้นลบ1ยกกำลัง1บวก1ก็ได้กลายเป็นบวกนั่นเองนะครับต่อมาถ้าเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นแถว1หลัก2นะครับก็คือ i เป็น1 j เป็น2นะครับเพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลัง1บวก2ก็กลายเป็นลบ1กำลัง3ก็กลายเป็นติดลบนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้า cofactor เนี่ยนะครับมันจะเป็นบวกลบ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 สลับลบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตามตำแหน่งของ matrix เนาะทีนี้มาสู่สูตรทั่วไปนะครับในการหา determinant ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะบอกว่าเวลาที่เราหา determinant เนี่ยเราจะต้องหาที่แถวที่1แบบเดียวเท่านั้นนะครับสูตรอันนี้เรียกว่าเป็นLaplace expansion theorem นะครับเขาบอกว่า determinant ของ matrix A เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหา determinant ตามแถวนะครับก็คือเขาเลือกแถวที่ i คือก่อนหน้านี้สูตรก่อนหน้านี้นะครับเขาจะเลือกเป็นแถวที่1เท่านั้นนะครับแต่สำหรับ Laplace expansion เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือกแถวไหนก็ได้นะครับอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเลือกแถวที่ i นะครับก็เป็น a i 1คูณอยู่กับ det ของ a i 1แล้วก็ลบกับ a i 2คูณกับ det ของ a i 2บวกแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงพจน์สุดท้ายนะครับ a i n คูณอยู่กับ det ของ a i n นะครับก็เขียนเป็น summation ของ a i j คูณอยู่กับ cofactor ของij นะครับอันนี้ก็รวมไปตั้งแต่ j เท่ากับ1จนถึง n นะครับสูตรนี้นะครับก็คือเราเลือกแถวที่ i ออกมาก่อนนะครับแล้วก็คำนวณไปทีละหลักนะครับในทางตรงกันข้ามครับจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเลือกแถวก็ได้ครับเราเลือกเป็นหลักก็ได้นะครับอย่างเช่นผมบอกว่าผมเลือกหลักที่ j นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้กลายเป็นa1j นะครับคูณอยู่กับ det a1j แล้วก็ลบกับ a2j คูณอยู่กับ det a2j บวกแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงแถวสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้เราเลือกหลักก่อนเราเลือกหลักที่ j นะครับก็คือเมทริกซ์เราเป็นแบบนี้ถูกไหมคะเราเลือกหลักที่ j อันนี้คือหลักที่ j ดังนั้นเวลาที่เราคำนวณ determinant เนี่ยเราก็ต้องคำนวณไปทีละแถวก็คือแถวที่1ไปเรื่อยจนถึงแถวที่ n นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือก้อนนี้ของแถวที่1อันนี้คือแถวที่2อันนี้คือแถวที่ n นะครับก็ทำการคำนวณแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกสลับลบบวกสลับลบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเราก็จะเลยได้สูตรออกมากลายเป็นซิกมาของ aij cij นะครับ i ตั้งแต่1จนถึง n สรุปก็คือว่าในการคำนวณหา determinant เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกตามแถวก็ได้นะครับหรือเลือกตามหลักก็ได้แถวไหนหลักไหนที่ง่ายเลือกแถวนั้นนะครับเนาะทีนี้ในความง่ายเนี่ยนะครับเราก็แนะนำแถวที่มันมีเลข0เยอะๆนั่นเองนะครับแถวพวกนี้ก็จะทำให้เราคำนวณน้อยลงนะฮะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับให้หา determinant ของ matrix A หน้าตาแบบนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกแถวไหนก็ได้นะครับหรือหลักไหนก็ได้ในการหา determinant แต่ผมบอกว่าให้เลือกแถวที่
มีเลขศูนย์เยอะที่สุดหรือหลักที่มีเลขศูนย์เยอะที่สุดนะครับซึ่งในกรณีของเมทริกซ์ตัวนี้นะครับแถวที่มีเลขศูนย์เยอะที่สุดคือตัวนี้ครับจะเห็นว่ามีเลขศูนย์ทั้ง3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้สูตร determinant ตามหลักนะครับดังนั้น det a ของเมทริกซ์ตัวนี้นะครับก็จะคำนวณออกมาแค่พจน์เดียวเท่านั้นเองนะครับก็กลายเป็น2นะครับก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับที่เหลือเป็นเลขศูนย์เนาะเพราะฉะนั้นศูนย์คูณอะไรก็กลายเป็นศูนย์ก็เลยไม่ต้องเขียนนะครับก็กลายเป็น2นะครับคูณอยู่กับ-1อันนี้คือแถวที่2หลักที่3นะครับก็เป็น2บวก3แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการตัดแถวตัดหลักทิ้งซะนะครับก็คือตัดแถวที่2หลักที่3นะครับก็หา determinant นะครับของ2ลบ3แล้วก็1ลบ1แล้วก็ลบ2 1นะครับแล้วก็เป็น1 3 0นะครับหา determinant ของmatrix ย่อย3คูณ3ตัวนี้ออกมานะครับก็ทำการคำนวณนะครับก็ขอคำนวณก้อนตรงนี้ก่อนนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น-2นะครับส่วน determinant ของ matrix 3คูณ3นะครับก็คูณลุยลงมานะครับก็จะได้เป็น0นะครับแล้วก็-3เจอ3แล้วก็เจอ-2นะครับอันนี้ก็จะได้ออกมากลายเป็น18นะครับแล้วก็บวกกับ1นะครับแล้วก็ลบกับ2นะครับแล้วก็1 3แล้วก็2ตรงนี้นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น6นะครับก็-6แล้วก็ตัวสุดท้ายก็-0นะครับก็ทำการคิดเลขนะครับในวงเล็บก็จะเป็น19ลบกับ8นะครับก็คือเป็น11นั่นเองนะครับมัน11เจอกับ-2ก็ได้กลายเป็น-22นะครับเพราะฉะนั้นdeterminant ของ matrix ตัวนี้นะครับก็คือกลายเป็น-22นั่นเองนะครับถัดมานะครับก็ให้หา determinant ของ matrix ตัวนี้นะฮะก็ทำลักษณะเดิมเลยครับก็เลือกแถวหรือหลักที่มีเลขศูนย์เยอะที่สุดนะครับผมลองเลือกเป็นหลักแรกเลยนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับก็det a นะครับก็จะกลายเป็น2นะครับคูณอยู่กับ-1ยกกำลัง1บวก1นะครับเนาะแล้วก็คูณอยู่กับ determinant ของ matrix ย่อยนะครับก็เป็น matrix ของ3 2 5 7นะครับแล้วก็0 0 0 1 6 0แล้วก็0 5 2แล้วก็0 0ลบ1แบบนี้นะครับก็เราก็จะมาหา determinant ของไอ้เจ้า matrix ย่อยตัวตรงนี้กันนะครับตัวนี้ผมก็ทำการคิดเลขอีกนิดนึงนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2นะครับในการหา determinant ของ matrix ตัวตรงนี้ก็ทำลักษณะเดิมเลยครับก็คือเลือกแถวที่มีศูนย์เยอะที่สุดนะครับผมก็เลือกตรงนี้อีกนะครับก็งั้นผมก็จะได้ออกมากลายเป็น3นะครับคูณอยู่กับ-1ยกกำลัง1บวก1นะครับมันเป็นเลข1บวก1นะครับเพราะว่าตรงนี้เรามองตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4นะครับอันนี้หลักที่1แถวที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4นะครับเนาะคูณอยู่กับ determinant นะครับก็กลายเป็น160 052แล้วก็00ลบ1นะครับก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราจะได้ออกมากลายเป็น2คูณ3นะครับแล้วก็คูณกับ1คูณอยู่กับ5แล้วก็คูณอยู่กับ-1นั่นเองนะครับ determinant ของmatrix ขนาด3คูณ3อันนี้ก็ได้ออกมาเป็นก้อนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการเอาตัวเลขพวกนี้ครับคูณกันให้หมดเลยนะฮะเราก็จะได้ออกมาเท่ากับ-30นั่นเองนะครับก็เรียบร้อยนะฮะข้อสังเกตอันนี้นะครับว่าเนื่องจากว่าเมทริกซ์ตัวนี้มีรูปร่างที่พิเศษนะครับคือด้านใต้ของเส้นทแยงมุมตรงนี้ครับมันเป็น0ทั้งหมดเลยนะฮะก็มันจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าในการหา determinant เนี่ยนะครับจะหาง่ายมากเลยครับก็คือเอาตัวเลขในแนวทแยงมุมเนี่ยนะครับมาคูณกันให้หมดเลยนะครับก็จะได้ determinant ออกมาทันทีนะครับก็ง่ายมากนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้บ่อยในการหา determinant นะครับ